สวัสดีครับผมพินบ้านท่าเรือครับผมมื่อนี้มาชมบรรยากาศหนองเรือครับผมบรรยากาศมาฟังเสียงพินม้วนๆครับผมเสียงกันสดๆเลยครับผมพินโป่งไฟฟ้านะครับมาเล่นสดๆเลยครับบรรยากาศครับ